นี่นะครับก็เป็นผลไม้จานน้อยๆอะไรที่ทำให้เราประทับใจมากทีเดียวสำหรับของเล็กๆน้อยๆที่พนักงานโรงแรมนำมาแจกจ่ายสำหรับทุกๆห้องเพื่อเป็นการสวัสดีปีใหม่ตรุษจีนเมืองจีนในช่วงตรุษจีนนี้นะครับก็พลาดไม่ได้สำหรับการแสดงต้อนรับปีใหม่ในช่วง2 ทุ่มถึง4 ทุ่มไม่ว่าอยู่ที่ไหนในประเทศจีน CCTV ก็มีการถ่ายทอดสดการแสดง4 ชั่วโมงรวดเพื่อต้อนรับปีใหม่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ตอนที่แล้วเราได้เจอ1 ใน 3สหายแห่งฤดูหนาวไปแล้วนั่นก็คือต้นสนนั่นเองค่ะมาถึงตอนนี้เราจะไปตามหาอีก2สหายที่เหลือกันค่ะสำหรับการเดินทางตามหาอีก2สหายแห่งฤดูหนาวในวันนี้เราจะเดินทางกันไปที่หอสักการะฟ้าเทียนฐานโดยการนั่งรถไฟฟ้าไปกันค่ะเป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากๆครอบคลุมทุกพื้นที่ของปักกิ่งเลยค่ะเราก็จะนั่งรถไฟฟ้าจากสถานีเทียนอันเหมินไปยังสถานีเทียนฐานตงเหมินซึ่งอยู่ใกล้กับประตูทางเข้าฝั่งตะวันออกของหอสักการะฟ้าเทียนฐานนั่นเองค่ะ For your parents? Yeah, for my parents. One for my father, one for my mother. Oh, very good. How wonderful. Thank you. Bye bye. Bye. Have a good day. หอสักการะฟ้าเทียนฐาน Temple of Heaven ถูกสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1420 ซึ่งตรงกับสมัยราชวงศ์หมิงใช้เวลาก่อสร้างนานกว่า 14 ปี เป็นสถานที่ประกอบพิธีบวงสรวงต่อสวรรค์ของพระจักรพรรดิตามความเชื่อของจีนโบราณโดยก่อสร้างเป็นอาคารไม้ที่สูงสง่าบนฐานหินอ่อนสีขาวมีหลังคา3 ชั้นมีหมู่อาคารบริวารรายล้อมหลายอาคารและมีบริเวณโดยรอบรวมเป็นพื้นที่กว่า 1,700 ไร่ทางด้านซ้ายมือของผมนี่นะครับก็คือหอบูชาฟ้าซึ่งเป็นสถานที่ที่จักรพรรดิของเมืองจีนใช้เป็นที่สักการะเทพยดาเพื่อให้ผลผลิตทางเกษตรกรรมนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ทำให้หอสักการะฟ้าเทียนฐานได้ชื่อว่าเป็นสถานที่เพื่อการประกอบพิธีบวงสรวงที่ใหญ่ที่สุดในโลกและได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกในฐานะของสิ่งก่อสร้างที่มีความโดดเด่นทั้งด้านการวางผังสถาปัตยกรรมด้านวัฒนธรรมและยังเป็นสถาปัตยกรรมสำคัญในการสืบทอดธรรมเนียมประเพณีของชนชาติจีนโบราณอีกด้วยค่ะและอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญถ้ามาที่หอสักการะฟ้าเทียนฐานต้องมาที่หยวนซิวฐานหรือแท่นบวงสรวงฟ้าใช้เป็นที่บวงสรวงเทพยดาแท่นบวงสรวงฟ้านี้อยู่บนหินอ่อนสีขาวขนาดใหญ่3 ชั้นและล้อมรอบด้วยรั้วหินอ่อนสีขาวที่แกะสลักเป็นลวดลายเมฆและมังกรเวลาประกอบพิธีฮ่องเต้จะคุกเข่าลงตรงใจกลางของแท่นที่มีหินกลมก้อนใหญ่แล้วขอพรจากสวรรค์เมื่อพูดด้วยเสียงดังฟังชัดจะได้ยินเสียงสะท้อนทำให้รู้สึกว่าได้อยู่ใกล้สวรรค์และเหล่าเทพเทวาซึ่งเป็นเทคนิคพิเศษของการก่อสร้างและออกแบบเฉพาะในสมัยโบราณนั่นเองค่ะคอมบิเนชันสีของหอสักการะฟ้าเทียนฐานก็มีคอมบิเนชันสีซึ่งสวยงามมากมีสีเขียวมีสีขาวมีสีเทอร์คอยส์นะครับสีฟ้าเทอร์คอยส์สวยงามมากตัดเส้นด้วยสีทองรายละเอียดของสถาปัตยกรรมนี่จะเป็นสีทองส่วนที่เป็นไม้ที่เป็นเสาเป็นประตูหรือเป็นส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนอกจากนั้นเนี่ยหลังคาที่นี่ก็จะมีสีที่แตกต่างจากสีของหลังคาที่เป็นสีเหลืองของพระราชวังต้องห้ามที่เนี่ย
สีหลังคาเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเข้มเมื่อรวมกันทั้งหมดเนี่ยทำให้สีของอาคารสถาปัตยกรรมมีความโดดเด่นมีความสวยงาม แล้วก็มีความกลมกลืนกันทั้งหมดทุกคนที่มาที่ปักกิ่งเนี่ยไม่มาชมนี่ไม่ได้จริงๆนะครับ นอกจากหอสักการะฟ้าเทียนฐานแล้ว ที่นี่ยังเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยต้นสนกว่า 4,000 ต้น แต่ละต้นมีอายุมากกว่า100 ปี บางต้นมีอายุถึง500 ปีเลยทีเดียวค่ะ สมัยก่อนต้นสนถือเป็นไม้ต้องห้ามสำหรับชาวบ้านทั่วไปนะคะ เพราะถือว่าเป็นไม้ชั้นสูง มีไว้ประดับบารมีเฉพาะพระจักรพรรดิเท่านั้นค่ะ และต้นสนยังเป็นหนึ่งใน3 สหายแห่งฤดูหนาวที่เราได้เจอกันไปในตอนที่แล้วนั่นเองค่ะ เราก็มาตามหา3 สหายแห่งฤดูหนาวต่อที่เทียนฐานหรือที่หอสักการะฟ้า แต่ที่นี่เราไม่พบนะครับ ภารกิจเรายังไม่จบนะครับ เราก็ต้องสืบหาค้นหากันต่อไป ตอนนี้เราก็ขึ้นรถไฟผิดข้างถ้าจะนั่งคันนี้ก็วนอีก1 รอบพอดี ตอนนี้เดี๋ยวก็เรากระโดดข้ามไปฝั่งโน้นของสถานี แล้วก็ย้อนกลับไปวันนี้ลงวันนี้ไม่ถึงวัดค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเช้านี้นะครับเราก็มาตามหา3 สหายแห่งฤดูหนาวกันต่อวันนี้ เรามากันที่วัดลามะหรือลามะเทมเพิลเมื่อกี้สักครู่นั้นเดินข้ามผ่านไฮเวย์มานะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวเขาก็เลยเอาผ้ามาห่อต้นไม้ไว้ ไม่งั้นเนี่ยต้นไม้จะทนความหนาวไม่ได้เป็นวิธีซึ่งทางการของกลุ่มปักกิ่งเขาดูแลต้นไม้เป็นอย่างดีแล้วก็ต้นหมากรากไม้ที่นี่นะครับก็สวยงาม เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่มีสายไฟแล้วก็ต้นไม้ก็จะโตได้เต็มที่เท่าที่เขาจะโตได้แล้วก็มีการตัดแต่งเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับก็อันนี้ก็เป็นสภาพทั่วไปของต้นไม้ตอนนี้ก็ต้นไม้ส่วนใหญ่ก็ไม่มีใบยกเว้นต้นสนที่เราได้พบไปแล้วอันนี้เป็นของปลอม Inside Inside ฮะเขาบอกว่าเลยไปทางนู้น สงสัยว่าเราคงจะได้มาถึงแค่ปากประตูทางเข้าคิวยาวมากคนแน่นมากเพราะวันนี้เป็นวันตรุษจีนเดี๋ยววันหลังเรากลับมาที่วัดลามะนี่อีกทีก็แล้วกัน มาปักกิ่งก็ต้องกินเป็ดปักกิ่งนะครับแล้วก็นี่เป็นเป็ดปักกิ่งคำแรกสำหรับทริปปักกิ่งในฤดูหนาวนี้เครื่องปรุงนี่นะครับก็จะมีน้ำจิ้มแล้วก็มีผักดองขิงดองมีต้นหอมก็มีแตงกวาที่เด็ดก็มีเป็นเยลลี่นะครับคล้ายๆกับท้อกวนเอามาตัดเป็นชิ้นแล้วก็มีกระเทียมของเขาเนี่ยนะครับยังพิเศษอีกก็คือมีน้ำตาลเนี่ยพอใส่รวมกับน้ำจิ้มแล้วก็จะทำให้มีความเค็มความหวานแล้วก็ใต้จานเนื้อเป็ดกับหนังเป็ดที่มาเสิร์ฟนี่นะครับเขาก็มี
ไฟอยู่ข้างล่างด้วยทำให้มันอุ่นตลอดเวลาหอมฉุยอร่อยมาก ร้านเป็ดปักกิ่งร้านนี้นะครับ ไม่มาไม่ได้ มาเที่ยวปักกิ่งในช่วงตรุษจีนก็ต้องมาเที่ยวเทศกาลฤดูหนาวที่ตี้ฐานกับพี่น้องชาวปักกิ่ง